มาครับเพื่อนๆ Jupiter Ultra ครับเมาส์ตัวล่าสุดจากแบรนด์ Kaizona ครับซึ่งเห็นจากภาพแล้วรูปทรงก็ไม่ต้องเดาแล้วเนาะมันก็คือการโคลน Razer Viper VT Pro เรียกว่าน่าจะเกือบ 100% เลยครับเพราะรูปทรงอะไรต่างๆเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแล้วก็สีคุ้นๆไหมมันคือสีของผมเรียกว่าเป็นสีแดง Sentinel แล้วกันซึ่งRazer Viper เขาก็เคยมีสีประมาณนี้อยู่นะเรียกได้ว่าโคลนทั้งรูปทรงทั้งสีเลยแหละแต่มันก็มีบางอย่างนะครับที่ทำให้มีความสามารถที่แตกต่างกับ Razer Viper VT Pro แล้วก็ที่สำคัญเบากว่าด้วยครับคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้เจ้า Jupiter Ultra ครับมันดียังไงครับเมาส์ตัวนี้ครับมันอยู่ในซีรีส์ Space Series ของ Kaizona นะครับซึ่งเขาก็จะมีตัว Jupiter ตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัว Mars แล้วก็มีตัว Mercury ที่กำลังจะวางขายเร็วๆนี้แล้วก็ระยะหลังๆเนี่ยผมเริ่มได้ยินแบรนด์ Kaizona มากขึ้นนะครับช่วงแรกๆนะเขาก็จะมีการโคลนเมาส์ตัวนู้นตัวนี้นะครับแล้วก็มาดัดแปลงเป็นเทคโนโลยีของตัวเองนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถบางอย่างตัวนี้ครับ Jupiter Ultra ก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่าตัวโคลนของเขาคือ Razer Viper VT Proมาดูของในก่อนครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับอย่างที่บอกตัวนี้เป็นสีเวอร์ชันท็อปสุดนะครับจะมีสีแดงตัวนี้นะครับมันจะเป็นเมทัลลิกนะครับแล้วก็เขาจะมีหลายเลทราคามากนะครับตั้งแต่หลักร้อยเท่าที่ผมดูตอนเนี้ยใช้โค้ดเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ700รุ่นถูกสุดนะประมาณ700แล้วก็รุ่นท็อปสุดตัวนี้ประมาณ 2,800 นะครับก็จะใช้เป็นพวก3950เซนเซอร์ตัวท็อปอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีสีพิเศษคือสีตัวนี้นะครับตัวรับครับตัวรับ 8K ครับสายเคเบิลครับเป็นขั้นพื้นฐานครับสายถักครับกริปเทปครับซึ่งกริปสวยมากเพื่อนๆดูมีลวดลายนะครับดำตัดกับแดงแล้วก็เวอร์ชันท็อปจะให้เป็นฟีดกระจกตัวนี้มานะครับสำหรับน้ำหนักนะครับ Jupiter Ultra ครับหนักอยู่ที่ประมาณ51 กรัมนะครับแล้วก็ตัวโคนของเขานะครับ Razer Viper VT Pro หนักอยู่ที่54 กรัมนะครับนั่นแหละครับ Jupiter Ultra เบากว่านิดนึงแต่เป็นความเบาที่แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยครับเรื่องรูปทรงผมคิดว่าคงไม่ต้องเล่านะครับเพราะว่าสัดส่วนมันเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับตรงกลางคอดนะครับด้านท้ายบานออกส่วนของสวิตช์มีความว้าวพอๆกันเลยส่วนของ backward forward ก็แทบจะระนาบเดียวกันเลยนะครับยิ่งดูแลเส้นจาก Euro Shape จะเห็นว่ามันเป็นเส้นเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับมันโคลนแล้วก็คิดว่าโคลนน่าจะ 95% อัพเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเมาส์ทรงใหญ่ๆมีความแบนๆหน่อยนะครับก็ตัวนี้น่าสนใจแล้วก็ระยะหลังๆนะครับโปรเพลเยอร์พวก Valorant พวกเกม FPS ต่างๆนะครับเริ่มหันมาใช้ Razer Viper VT Pro กันมากขึ้นแล้วแซง Logitech แล้วนะครับแซง G Pro แล้วในปัจจุบันนะนั่นแหละครับเป็นรูปทรงที่ออกแนวแบบใหญ่ๆแบนๆหน่อยนะครับแบนๆหน่อยตรงกลางคอดหน่อยนะครับด้านท้ายบานออกหน่อยซึ่งเป็นรูปทรงที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วล่ะแล้วก็ฟีดเมาส์ครับมีความต่างกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเจ้า Jupiter Ultra สามารถใช้ Bluetooth ได้นะครับจะมีโหมดการเชื่อมต่อตรงนี้นะซึ่ง Razer ไม่สามารถใช้ Bluetooth ได้ครับพื้นผิวล่ะมันเป็นสีเมทัลลิกนะครับก็จะมีความเล่นกับแสงหน่อยมีความเงาหน่อยแต่เป็นผิวด้านนะอันนี้เป็นผิวด้านนะครับเขาบอกว่าเขามีการเคลือบ Ice Coating มานะครับก็จะให้ฟีลฝืดๆแหละรู้สึกว่าเรื่องพื้นผิวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับมีความฝืดดีทั้งฝืดแล้วก็ทั้งสวยนะครับส่วนเรื่องของเซนเซอร์ครับอันนี้ใช้เป็น PICART 3950นะครับเวอร์ชันท็อปสุดนะครับก็ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันต่ำกว่านี้ก็จะใช้เป็น3395นะแล้วก็แน่นอนครับรองรับเครื่องเรททั้งไร้สายทั้งเสียบสายที่ 8,000 เฮิรตซ์นะครับสวิตช์คลิกตัวนี้ให้เป็น Omron Optical นะครับรองรับการคลิกที่70 ล้านครั้งนะครับก็เหมือนกับ Omron ทั่วไปแหละมีความดิดเด้งสูงแล้วก็ใช้แรงในการกดน้อยมากเป็นสวิตช์ที่สามารถสแปมได้รัวนะครับแล้วก็ระยะการสั่งงานสั้นมากเนี่ยครับแต่นิดนึงมันทำงานแล้วนะครับแล้วก็เสียงมีความไม่ดังมากไม่ลั่นมากนะครับสามารถคลิกได้ไวนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้ไปฟังเสียงคลิกเปรียบเทียบกับ Viper นิดนึงครับแบตเตอรี่ครับแต่ละรุ่นก็จะต่างกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ที่300 มิลลิแอมป์นะครับใช้แบตก้อนไม่ใหญ่เท่าไหร่เพื่อที่จะได้ลดน้ำหนักให้มากที่สุดครับ
ความตลกอย่างหนึ่งครับคือเวอร์ชัน SE เวอร์ชันตัวถูกสุดแล้วก็เวอร์ชัน Pro นะครับสามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้นะครับแต่เวอร์ชันท็อปสุดเวอร์ชันอัลตร้าตัวนี้ต้องโหลดซอฟต์แวร์ลงเครื่องมาอันนี้ก็ตลกเหมือนกันเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จนะก็นี่เป็นหน้าตาซอฟต์แวร์นะครับเหมือนกับเมาส์จีนทั่วไปแหละไม่ได้รู้สึกแตกต่างเลยนะครับการตั้งค่าปรุงต่างๆนะครับ DPI พลังเรท 8,000 นะครับการตั้งค่าเซนเซอร์ Ripple Control Angle Motion Sync Liberty 10 ครับ3ค่านะครับเนื่องจากใช้เป็น 3950 นะครับมาโครแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์อันนี้ขอไปไวๆนะครับเพราะว่ามันมาตรฐานมาก Polling Rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับประมาณนี้ผมขอเล่าเรื่องของราคาก่อนก็ถ้าเกิดเราดูในช็อปของ Kaizona ใน Shopee นะครับเขาจะมีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกมากตั้งแต่เวอร์ชันล่างสุดนะไอ้เจ้าเวอร์ชัน SE นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทแล้วก็สีเนี่ยจะมีแค่สีขาวกับดำนะครับแล้วก็ใช้เป็นเซนเซอร์3311นะส่วนตัวนะผมจะไม่อยากแนะนำรุ่นที่ใช้เป็นพวก3311เท่าไหร่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าผมแนะนำนะผมอยากจะแนะนำเป็นพวก3395นะครับราคาก็จะอัพมาเป็นประมาณ 1,500-1,600 นะแล้วก็ของแถมก็จะมีพวกกริปเทปแล้วก็ตัวดองเกิล 8K มาให้เลยหรือว่าจะเอาตัวจบครับก็คือเวอร์ชันอัลตร้าตัวนี้ครับจะมีสีแดงที่เป็นสีพิเศษนะครับแต่ก็ราคาก็จะอัพมาประมาณ 2,800 ก็ถือว่าท็อปสุดแล้วล่ะก็จะมีทั้งดองเกิล 8K นะครับเซนเซอร์3950นะครับแล้วก็มีกริปเทปแล้วก็มีฟีดกระจกเพื่อนๆอาจจะมีคำถามซึ่งมีอยู่แล้วล่ะว่าควรจะเลือกตัวไหนดีอันนี้พูดตรงๆนะครับผมมีความรู้สึกว่างานประกอบเรเซอร์ดีกว่ามันจะมีความแน่นหนาของวัสดุมากกว่าพื้นผิวสัมผัสที่ค่อนข้างรู้สึกดีกว่าฟีลลิ่งของสวิตช์ผมคิดว่าเพื่อนๆฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะสวิตช์มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็เซนเซอร์มีความพอๆกันเท่าๆกันตัวนี้งานประกอบดีกว่าแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะตัวนี้งานประกอบผมคิดว่ามันอาจจะดูแบบธรรมดามากกว่าแต่ก็ราคาก็จะถูกกว่าพอสมควรเลยเรื่องของสีก็เช่นกันจริงๆไอ้เจ้าเรเซอร์มันก็จะมีเวอร์ชัน Sentinel ใช่ไหมสีจะแบบนี้เลยจะเป็นเมทัลลิกผิวด้านๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีลวดลายของ Sentinel ก็นั่นแหละตัวนั้นผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าแพงอ่ะก็ตัวนี้สีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ย่อมเยาลงมาสรุปง่ายๆแล้วกันถ้าเกิดมีงบเยอะงบไม่อั้นนะครับไปเลเซอร์เหมือนเดิมน่าจะจบกว่านะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้เมาส์บัดเจ็ตสวยๆสักตัวผมคิดว่าเจ้าเวอร์ชันอัลตร้าตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ระยะหลังๆเนี่ยแบรนด์ Kaizona ผมเริ่มได้ยินชื่อบ่อยมากขึ้นนะครับเพราะเขาจะมีเปิดตัวไอ้เมาส์เวอร์ชัน Space Series อีกหลายตัวเลยนะครับก็ถ้าดูจากภาพตรงเนี้ยวันที่ผมอัดคลิปเขายังไม่เปิดตัวนะครับมีแค่ชื่อรุ่นเป็นรุ่น Mercury แต่ถ้าดูจากภาพแบบมันจะมีความแบบคล้ายๆพวกเมาส์หน้าต่ำไทโดเหมือนกันนะแล้วก็จุดเด่นน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้เลยว่าจะเป็นเมาส์ที่เบาที่สุดที่เขาเคยทำมานะครับก็ติดตามแล้วกันคิดว่าตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันผมปักตะกร้าไว้แล้วนะยังไงไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวบัดเจ็ตที่น่าสนใจแล้วก็สวยมากๆเลยครับ